สวัสดีจ้าสวัสดีพี่น้องทุกท่านเนาะค่ะวันนี้ที่วัดดอนสวรรค์จำปาดงหมู่6นะคะวันนี้หนิงก็พาพี่น้องมาดูงานอัปเดตงานหอระฆังนะคะว่าคืบหน้าไปถึงไหนแล้วเนาะจ้ะวันนี้ช่างก็ได้รื้อถอนนั่งร้านโครงเหล็กโครงไม้ไผ่เนาะค่ะที่เพิ่นทำเป็นโครงขึ้นไปแล้วก็ได้ให้รถไถมาทำการไถดินเนาะค่ะไถดินตรงข้างล่างหอระฆังนะคะตรงพื้นหอระฆังอาจจะมีเสียงดังรบกวนหน่อยเด้อค่ะพี่น้องเริ่มเป็นรูปเป็นร่างสวยงามแล้วค่ะพี่น้องตอนนี้ช่างก็กำลังติดลูกกรงเนาะค่ะตรงข้างบนหอระฆังยังไม่เสร็จนะจ๊ะแต่กำลังมาประกอบอยู่ค่ะมาช่างกำลังทำประกอบลูกกรงอยู่จ้ะกำลังเชื่อมประกอบอยู่นะคะจะเสียงดังรบกวนหน่อยนะคะข้างล่างก็จะติดลูกกรงคือกันนะคะติดลูกกรงแล้วก็ทำเป็นระเบียงนั่งนะคะข้างล่างวันนี้ก็ได้ทำการไถดินเข้าไปข้างล่างนะคะตรงพื้นนะคะเมื่อกี้หนิงก็ขึ้นไลฟ์สดอยู่นะจ๊ะแต่ว่าสัญญาณเน็ตไม่ค่อยมีหนิงก็เลยมาทำเป็นคลิปลงให้พี่น้องได้รับชมกันเนาะค่ะระฆังเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วค่ะงานก็มาถึงประมาณ 60-70% แล้วเนาะจ๊ะสร้างเพิ่นเริ่มเฮ็ดแต่มือใดก็แม่แดงอันนี้สร้างเพิ่นเริ่มลงมือแต่มือใดได้อาทิตย์2 อาทิตย์แล้วเนาะได้2 อาทิตย์ก็ถือว่าเร็วอยู่นะคะพี่น้องเพราะว่าช่างเพิ่นเพิ่งจะมาทำได้ประมาณ2 อาทิตย์จ้ะ2 อาทิตย์กว่าวันนี้ก็ซื้อเครื่องดื่มนะคะมาให้ทีมช่างพาแม่แดงเอาเครื่องดื่มมาส่งให้ช่างนะคะก็ได้มาอัปเดตงานหอระฆังให้พี่น้องได้รับชมกันนะคะบริเวณรอบๆภายในวัดค่ะ
มานั่งตรงไหนแม่แดงตรงข้างในใต้ศาลาข้างในหอนะบะหรือว่าข้างนอกเฮ็ดมานั่งนะเอ็ดทางเนิบแล้วเฮ็ดทางเนิบะเอ็ดอ้อมเสาแล้วเอ็ดเสร็จอ๋อเฮ็ดตรงใส่กับเสาเฮ็ดตรงเสาอ้อมเลยเนาะเอ็ดตรงเสาแหละมานั่งจ้ะข้างล่างเพื่อก็จะเฮ็ดมานั่งอ้อมรอบนี้เลยนะคะข้างล่างแล้วก็ติดลูกกงติดตรงไหนซะแม่แดงลูกกงนะนั่นแหละลูกกงก็ได้บอข้างล่างนะแม่ช่วยอ้อมเป็นคนแล้วเป็นยักษ์มาหน่อยนึงอ๋อเอ็ดยับออกมาจากที่เราจะทำมานั่งอ่ะบอลูกกงจะไปติดตรงข้างนอกมานั่งนะคะติดอ้อมมานั่งจ้ะระหว่างที่รถไถมาไถดินเข้าพื้นตรงพื้นข้างล่างหอระฆังนะคะช่างเพิ่งก็ไปประกอบลูกกงรอนะคะเดี๋ยวถ้าหอระฆังมีความคืบหน้าไปถึงไหนแล้วนี่จะอัปเดตให้พี่น้องได้รับชมกันอีกรอบนะคะเพราะว่าก็ได้ลงมาส่งเครื่องดื่มช่างทุกวันอยู่แล้วจากกับแม่แดงเนาะค่ะเดี๋ยวมารอดูค่ะว่าวันนี้ช่างเพิ่นจะติดลูกกงเซตบอลเนาะค่ะแต่คิดว่าน่าจะเป็นพรุ่งนี้เนาะค่ะเพราะว่าวันนี้กับประกอบอยู่ประกอบลูกกงอยู่จ้ะแล้วเดี๋ยวหนิงจะอัปเดตงานหอระฆังให้พี่น้องได้รับชมกันอีกรอบนะคะสำหรับวันนี้หนิงก็ฝากพี่น้องไว้เพียงแค่นี้ก่อนเนาะจ๊ะเดี๋ยวความคืบหน้าไปถึงไหนแล้วหนิงจะอัปเดตให้พี่น้องดูอีกรอบสำหรับวันนี้ก็ฝากพี่น้องไว้เพียงแค่นี้ก่อนค่ะขอบคุณที่เข้ามารับชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจช่องหนิงด้วยนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีจ้า